start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, like sometimes. I need to just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long night, the week was dragging by. I deserve a morning for myself and I. กินข้าวชายทะเล Proud of my work, I turned it around. Burning the fuse, I don't wanna burn out. Gotta stay mindful, right? Nobody's calling me, so what's the rush? Who's waiting? Who's waiting? Ask for much. แซ่บมาก All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? Go by. Take your time. แล้วผัดหน้ามา Work away for สองวันจะได้เรียนออนไล we น์ can afford. Lying in bed and locking the door. What's one morning laying up? It's sleeping on a Sunday when nobody's waiting on a call. And if we want a sun ray, ปูม้านะ you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world turn to Sunday? When nobody's waiting on a call. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go? กินให้หายอยากเลยส้มตำกุ้งเผามาแล้วข้าวผัดปูก็อร่อย อันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำหรือเปล่าทำไมมากินที่ทะเลล่ะกุ้งแม่น้ำอะ เป็นยังไงเหรอ มันไม่ออกมาเลยอ่ะ ไม่มีกินไม่ได้ลูก มันฝ่อบีบหัวบีบหางดิกัดหัวกัดหาง หักครึ่ง แล้วก็หัก มีอยู่นะ ใช่นั่นไงเป็นไง ไม่กินมันป้าจะโถไม่รู้จักของอร่อย หัดกินฝึกกินในนี้คนอะไรไม่กินมันกุ้ง
กินข้าวให้หมดแกะใส่จานข้าวนี่ช้อนอยู่ไหนอ่ะเอาขยะใส่ในนี้ดิเปลือกมันอ่ะโอ้ยจะกินส้มตำแซ่บๆแซ่บไหมเอาหัวมานี่คนอะไรไม่กินมันกุ้ง มันนี้ตรงหัวนี่กุ้งเนี่ย ใช่เขาก็เน้นตรงหัวไงเป็นมันกุ้งไงลูกมันอย่างเยิ้มเลยเนี่ยน้องนนท์น่ะไม่ชอบกินแล้วใส่จานนี่มันตัดป้าย นี่คือมันนี่ของมันหรือเปล่า ไม่ใช่เนื้อล้วนเกือบทิ้งของอร่อยแล้ว เนื้อกุ้งนี้เก็บง่ายกว่ากุ้ง ปั๊บแกะง่ายกว่ากุ้งไงทะเลแตกหนึ่งดีนะไม่ได้ช้อนงวงมดเอาคางตวงไว้ที่จานเลยนะอย่าตะก้มมากินตะก้มมากินข้างในแม่จะจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆพ่อไม่กินกุ้งเพราะว่าปู่เลี้ยงกุ้งตั้งแต่เด็กมันก็เลยเบื่อกินกุ้งเรียบร้อยค่ะสองคนแม่ลูกฟาดเรียบแต่นิดกินไปแค่ครึ่งจานเองตั้งคนจะกินสายไหมอ่ะ เอาไหมคะ ไม่เอา ครับ อยากกินขนมแล้วเหรอแซ่บมากยังเหลือปูชิ้นนี้ยังไม่ได้กินเลยนะวันนี้มา อิ่ม สายไหมชิชิ น้องนนท์อ่ะกินแต่ตัวกุ้งหัวกุ้งเอาไว้ให้แม่กินหมดเลยอิ่มไม่กินนานมาก ชิมอันนึงปลาล้วนสุดยอด หวานจ้ะ
ทักแม่ว่าผอมไหม เขาหน่อยว่าเราคงเป็นเลย ไม่มีใครทักแม่ว่าผอมเลย ชิมอันนึงหวานความสุขแล้วลิ้นเป็นสีน้ำเงินเลยนะไงนี้ดิ